เ
กองไทยบัดนี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไปโดยดวงใจกังวลว่าจาของเจ้าจริงจังมีพลังตั้งกล้องดักถ่ายมีการวางเขาเรียกว่าอะไรโรยทรายค่ะเพื่อที่จะดูรอยตีนแล้วคราวนี้ค่ะคือเขาค้นพบว่าเก่งช้าตาไม่ไวใช่ก็คือทางด้านบนนะคะจะเป็นสัตว์กินเนื้อกินพืชThank you.